ทียบกับฝ่ามือแมวฝ่ามือแมว เมื่อไรจะโตเดือนหนึ่งแล้วนะเธออยู่กับฉันเดือนหนึ่งแล้วนะเนี่ยก็ยังแคระอยู่แต่น้ำหนักขึ้นนะมา5 ขีดครึ่งตอนนี้เหรอ1 กิโลแต่เหมือนตัวขยายขึ้นมานิดนึงโตขึ้นมานิดนึงอ่ะยืดขึ้นมานิดนึงแมวแคระ